ฉันบอกแล้วไงว่าคนอย่างเธอชดใช้อะไรฉันไม่ได้หรอกเธอที่มันโง่จริงๆมานั่งทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะหนูคุณท่านมีอะไรให้ดิฉันรับใช้เหรอคะเอาไม่มีอะไรหรอกจะลงมาเดินเล่นเท่านั้นเองนี่เธอมานั่งทำอะไรอยู่เนี่ยฮะทำไมมันไม่ได้เปียกปอนไปอย่างเงี้ยอะไรกันเนี่ยคือว่าดิฉันทำเอกสารของคุณพัฒน์ตกลงไปในสระแล้วก็เลยลงไปเก็บให้แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเก็บมันมาได้มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีค่ะนี่คุณจะถูกได้พัดต่อว่ามันเนี่ยนะคุณได้เสียใจมากขนาดนี้ดิฉันไม่ได้เสียใจที่คุณพัฒน์ต่อว่าหรอกค่ะแต่ดิฉันเสียใจมากกว่าที่ทำงานของคุณพัฒน์เสียหายเป็นไรเดี๋ยวขอฉันดูก่อนแล้วกันนะว่าเป็นเอกสารอะไรเดี๋ยวให้พนักงานก็พิมพ์ให้ใหม่ก็ได้จริงเหรอคะ ไอ้พัดส่งเอกสารมาให้ผมเร็วที่สุดแค่นี้นะไอ้เนรคุณ ผมนี่เลยคุณอะไรฉันชุบเลี้ยงส่งเสียแกเรียนมาจนจบแล้วตอนนี้แกมาทำรีสอร์ทแข่งกับฉันอย่างนี้ไม่เรียกว่าเนรคุณอีกเหรอคุณเป็นนักธุรกิจน่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอทำธุรกิจก็ต้องมีการแข่งขันแล้วจะมาว่าผมทำไมก็แกมันเด็กในบ้านฉันน่ะทำอย่างนี้มันหักหน้าฉันแกไม่เคยให้เกียรติฉันเลยที่คุณจะไม่ให้เกียรติแม่ผมเลยแล้วผมจะให้เกียรติคุณทำไมนั่นมันเป็นข้อตกลงระหว่างแม่แกกับฉันที่แม่แกยอมรับตั้งแต่แรกแกจะมาโทษฉันไม่ได้แต่ชีวิตผมเนี่ยไม่อยู่ในข้อตกลงของใครเหมือนกันผมไม่ทำรีสอร์ทแข่งกับคุณคุณว่าผมไม่ได้นอกจากว่าคุณจะกลัวว่าผมไปทำรีสอร์ทคุณจะเจ๊งปากดีนะเอาเลยถ้าแกคิดว่าแกจะทำร้ายคนที่มีบุญคุณท่วมท้นกับแม่แกได้เด็กเมื่อวันซื้อคนอย่างฉันน่ะทำธุรกิจมาตลอดชีวิตแล้วฉันไม่กลัวเด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างแกหรอกแกกับฉันมันมือคนละชั้นของนี้ต้องลองดูมีชีวิตอยู่ให้ถึงวันนั้นให้ได้ก็แล้วกันคนอย่างฉันไม่ตายง่ายๆหรอกเตรียมตัวรับมือให้ดีก็แล้วกันฉันจะสอนมวยแกคุณเอกนี่คุณจะบอกว่าคุณกับตาพัฒน์ทะเลาะกันมีอะไรกันเหรอคะไปถามลูกชายเธอดูทำไมแกทำอย่างนี้ฮะตาพัฒน์ถ้าคุณเอกพานโกรธมาถึงแม่แล้วไม่ยกทรัพย์สมบัติให้จะทำยังไงฮะก็ช่างเขาดิครับผมไม่สนใจหรอกนี่เราคุยเรื่องนี้กันแล้วนะตาพัฒน์ โอเคแม่ผมขอโทษก็ได้ครับ
ขอโทษที่ทำเขาโกรธ ขอโทษที่ไม่เก็บเอกสารรับบริษัทให้ดี เอกสารลับ เอกสารลับอะไรอ่ะแล้วแกไปวางไว้ที่ไหนทำไมคุณเอกเขาถึงได้ไปเห็นเข้า ดังมารร้าย คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงตบดิฉันทำไมคะ ไม่ต้องมาทำไมแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะแกทำอย่างนี้ทำไมฮะ เรื่องอะไรคะดิฉันไม่รู้เรื่อง ปากแข็งนักปากแข็งนักเหรอ แกรู้ไหมว่าคุณเอกเขาปวดตะพัดแค่ไหนเรื่องเอกสารนั่นน่ะ เอกสาร ดิฉันไม่ได้ตั้งใจให้ท่านเลยนะคะ แต่ว่าท่านมาที่นี่แล้วบังเอิญไปเจอเขาแล้วท่านก็เอาเอกสารไป จะไม่เชื่อแกหรอก แกสมคบกับนายตีธนาใช่ไหมแกต้องการกำจัดฉันกับตะพัดออกไป แกจะได้ปลอกโลกคุณเอกง่ายๆใช่ไหม เปล่านะคะคุณผู้หญิง ดิฉันไม่เคยคิดอกุศลอย่างนั้นเลยนะคะคุณผู้หญิง ฉันเชื่อแกต้องโง่แล้ว ฉันคงให้แกอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วแกเก็บข้าวของแกแล้วก็ออกไปให้พ้น ฉันไล่แกออก คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคะดิฉันขอโทษค่ะคุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงคะดิฉันขอโทษค่ะดิฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยนะคะคุณผู้หญิงอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณผู้หญิง ฉันไม่เลี้ยงนางอสรพิษอย่างแกไว้ให้มันแหวกกัดฉันหรอก คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงกรุณาเถอะค่ะดิฉันขอร้องตอนนี้ครอบครัวดิฉันกำลังลำบากถ้าตอนนี้ดิฉันตกงานพ่อกับแม่ต้องแย่แน่ๆเลยค่ะคุณผู้หญิงคะกรุณาเถอะค่ะอย่าไล่ดิฉันออกเลยนะคะคุณผู้หญิงออกไปคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงจะไปไหน จะกลับบ้าน แล้วในเอกสารของผมอะที่บอกให้แก้ไขให้อะอยู่ไหน ฉันขอโทษ คุณจะขอโทษทำไม คุณเองได้คนชอบไปเท่าไหร่กันแล้ว ที่คุณทำทุกอย่างเป็นแผนการใช่ไหมล่ะ คุณต้องการให้ตาแก่เนี่ยหลงชอบ คุณก็ทำสำเร็จแล้วนี่ โห นี่ คุณนี่มันร้ายจริงๆเลยนะ ถึงขั้นนี้แล้วยังมาร้องไห้ทำไม จะบอกอะไรให้อย่างนะ คนอย่างผมอ่ะ ไม่หลงมารยาของคุณหรอก เก็บวิธีการเรียนของคุณเนี่ย ไปหลอกคนที่มันโง่คนไหนเชื่อกันแล้วกัน จะไปไหนนี่ผมเลิกเสแสร้งได้แล้วไง ถ้ามันสมใจคุณแล้วเนี่ยนะหัวเราะใส่หน้าผมสิ ร้องไห้ทำไมหัวเราะสิ ร้องไห้ทำไมล่ะบอยหัวเราะให้เราเงิน นี่ได้รางวัลกับเขาด้วยเหรอ ผ
เป็นเดือนล่วงหน้า3 เดือนจนโดนคุณแม่ของคุณไล่ออก ฉันขอโทษที่ทำให้คุณกับคุณแม่ของคุณต้องเดือดร้อนฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ขอตัวก่อนนะคะ ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆก็อาจจะมีสักทีที่ฟ้าบังเอิญเป็นใจดวงตะวันสดใสพรุ่งนี้ก็คงส่องมาที่ฉันก็อาจจะมีสักคนที่เขาดีๆที่เข้ามาเติมชีวิตที่ดีให้กันคงจะมีวันนั้นที่มันเป็นวันของฉันจริงๆก็ยังหวังในใจเมื่อพายุสงบอาจจะพบคืนวันฟ้าใหม่ที่เคยมีใครได้บอกไว้ว่าฟ้าหลังฝนมันสดใสบอกใจอีกนิดหนึ่งไม่นานสักเท่าไรอะไรมันคงดีกว่าวันนี้ ทำไมแม่ต้องไล่เขาออกด้วย แค่ไล่ออกนี่มันยังน้อยไปนะนางเด็กนั่นน่ะ มันอาจจะทำให้แม่กับแกชวดเงินต้องไม่รู้กี่ล้านยังมาถามอีกแล้วว่าทำไมต้องไล่ออก แม่ก็ห่วงอยู่อย่างเดียวอ่ะ ผมบอกแม่แล้วไง เลิกหวังสมบัติของเขาได้แล้ว ผมเองก็เลี้ยงดูแม่ได้ไง นี่แกห่วงนางนั่นมากกว่าแม่งั้นเหรอ เปล่าครับ มันผมต้องผมพนักงานโรงแรมด้วย ผมก็เห็นว่าแม่ทำเกินไปหน่อย ก็แค่นั้นแหละ ให้มันจริงอย่างที่แกพูดเถอะ